สวัสดีทุกท่านนะคะ ขออนุญาตเข้าสู่ไลฟ์ของลืมวันทุกรอบเลย13นะคะ13กุมภาพันธ์นะคะต้อนรับวันวาเลนไทน์พรุ่งนี้นะคะวันนี้คุยกันหัวข้อว่าวันวาเลนไทน์จะทานอะไรกันดีนะคะหลังจากนั้นค่ะจะมีการตอบคำถามกันนะคะที่ฝากไว้ใน LINE Official นะคะส่วนใหญ่หมอจะตอบเอ่อท่านที่ถามมาใหม่ก่อนนะคะเพราะว่าท่านเดิมไม่แน่ใจว่าอาจจะได้คำตอบจากคุณหมอที่ดูแลกันไปหรือยังนะคะ ถ้าต้องการคำถามแล้วต้องการคำตอบแล้วยังไม่ได้ตอบขออนุญาตถ้าเกิดว่าต้องการเอ่อให้หมอตอบอีกทีหนึ่งมาได้2อย่างนะคะข้อ1ก็คือถามเข้ามาใหม่อีกทีหนึ่งหรือไม่ก็มาฟังตอนไลฟ์นะคะขออนุญาตอันนี้ก่อนนะคะเวลามีวิดีโออัปโหลดจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆค่ะท่านใดต้องการติดต่อเพื่อเรียนรู้เรื่องสุขภาพกับคุณหมอเฉพาะทางช anel นี้นะคะหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลค่ะท่านใดสนใจเกี่ยวกับความรู้ในการดูแลสุขภาพค่ะท่านสามารถติดตามช่องหมอไตให้คำตอบในเรื่องของไตและยังให้คำตอบในเรื่องของสุขภาพโดยจะมีการสัมภาษณ์คุณหมอเฉพาะทางเป็นประจำในช anel นี้นะคะท่านใดสนใจอย่าลืมกดไลค์นะคะแล้วก็กด Subscribe นะคะเพื่อติดตามช่องอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเวลามีวิดีโออัปโหลดจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆค่ะท่านใดต้องการติดต่อเพื่อเป็นสปอนเซอร์ช่องหรือต้องการปรึกษาคุณหมอเฉพาะทางสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอนะคะโอเคค่ะก็เดี๋ยววันนี้นะคะคุยกับคุณหมอนกนะคะแล้วก็แพทนะคะพี่นกสวัสดีค่ะค่ะสวัสดีก็ค่ะจ้าก็เอ่อ ตื่นเต้นมากตื่นเต้นทำไมเนี่ยหมอ วันนี้ตื่นเต้นทำไมก็เดี๋ยววันนี้นะคะมีคุณหมอนกนะคะกับแพทเป็นแขกนะคะวันนี้พี่อ้อกับอิงติดภารกิจนะคะเดี๋ยวนี้เราอยู่กัน3คนค่ะก็วันนี้คุยกันเรื่องวาเลนไทน์นะคะว่าจะทานอะไรดีเริ่มจากพี่นกหรือเริ่มจากแพทเริ่มจากแพทก่อนแล้วกันเนาะให้แพทเล่าสักนิดนึงค่ะว่าในคนไข้ของเราค่ะเนี่ยค่ะพรุ่งนี้จะวันแห่งความรักแล้วนะคะอาจจะมีอาหารใดๆที่ไม่ว่าจะซื้อฝากเขาหรือว่าอาจจะ มีท่านใดซื้อฝากจะทานอาหารเนี่ยค่ะมีอะไรที่น่ารู้บ้างนะคะค่ะ ก็จริงๆช่วงวาเลนไทน์เนี่ยจริงๆคนไข้ของเราส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้แบบออกไปซื้อหาเองหรือว่าเอ่อได้รับมาเองเสียส่วนใหญ่แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเป็นลูกที่บ้านหลานที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะซื้อมาฝากแล้วก็เอามาเก็บไว้ที่บ้านแล้วส่วนใหญ่ของที่ให้กันในช่วงวาเลนไทน์เนี่ยอย่างแรกที่ทุกคนนึกถึงก็คือช็อกโกแลตถูกไหมคะช็อกโกแลตเนาะ แล้วช็อกโกแลตเนี่ยถ้าสมมุติว่าไม่มีปัญหาในส่วนของโรคไตหรือว่าเบาหวานเนี่ยคือเราก็จะกินได้แบบสบายใจเนาะก็แค่หวานๆกลมกล่อมช็อกโกแลตแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่คนไข้ที่มีปัญหาไตโดยเฉพาะคนไข้ไตที่มีปัญหากับแร่ธาตุตัวหนึ่งที่ชื่อว่าฟอสฟอรัสช็อกโกแลตเนี่ยก็อาจจะไม่เหมาะสมกับท่านแล้วเนื่องจากช็อกโกแลต ทำมาจากผงโกโก้เนาะซึ่งตัวของผงโกโก้เองเนี่ยต่อให้เป็นช็อกโกแลตแท้ที่ไม่ได้เติมน้ำตาลหรือว่าอื่นๆลงไปเลยเนี่ยตัวผงโกโก้เขาก็มีแร่ธาตุฟอสฟอรัสที่เยอะอยู่ในตัวอยู่แล้วแต่บางทีช็อกโกแลตที่ให้กันเนี่ยก็จะมีการเติมรสชาติให้มีความหวานกลมกล่อมก็จะมีการใส่นมน้ำตาลเข้ามาซึ่งในตัวของนมเองก็จะมีแร่ธาตุฟอสฟอรัสที่สูงเช่นกันนะคะอีกอย่างหนึ่งเนี่ยช็อกโกแลต เมื่อไหร่ที่ถูกเติมรสชาติมาให้หวานกลมกล่อมก็จะมีการเติมน้ำตาลเข้ามาแล้วการเติมน้ำตาลถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีปัญหาเบาหวานการกินช็อกโกแลตชิ้นแค่เพียงนิดเดียวก็จะทำให้น้ำตาลพุ่งสูงปี๊ดเลยเพราะทำมาใส่น้ำตาลทรายเนาะแล้วน้ำตาลขึ้นไม่พอการบริโภคน้ำตาลเยอะๆสิ่งที่จะตามมาก็คือไขมันอีกตัวหนึ่งที่ชื่อไตรกลีเซอไรด์ก็จะพุ่งสูงขึ้นเช่นกันในช่วงนี้อะค่ะ ทีนี้นอกจากช็อกโกแลตสิ่งที่จะให้กันอีกอย่างหนึ่งก็คือจะมาในรูปแบบของผลไม้อย่างเช่นสตรอเบอรี่ก็จะเป็นตัวแทนของความรักเพราะว่าสีแดงอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะซึ่งสตรอเบอรี่เนี่ยถ้าคนไข้ไตเราคนไหนที่มีปัญหาแร่ธาตุโพแทสเซียมในเลือดสูงการกินสตรอเบอรี่ในปริมาณมากๆก็จะทำให้ผลเลือดโพแทสเซียมของท่านพุ่งสูงขึ้นยิ่งกว่าเดิมเช่นกันเพราะว่าโพแทสเซียมจัดว่าเป็นผลไม้ที่
มีระดับโพแทสเซียมสูงนะคะอันนี้ต้องระวังในท่านไหนที่มีปัญหากับโพแทสเซียมอีกอย่างหนึ่งก็ทั่วไปช่วงวาเลนไทน์เทศกาลให้ความรักก็จะเป็นการมอบเค้กหรือว่าคุกกี้หรืออะไรอย่างนี้ค่ะซึ่งเค้กหรือว่าคุกกี้เนี่ยก็จะเหมือนกับช็อกโกแลตนั่นแหละก็จะมีปัญหากับฟอสฟอรัสหรือว่าน้ำตาลหรือว่าไตรกลีเซอไรด์จะขึ้นได้เช่นกันแต่ถ้าเป็นในส่วนของเค้กบางทีมีในส่วนของหน้าครีมหน้าอะไรต่างๆตรงนี้ครีมตรงนี้ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นไขมันที่มาจากวัวเนาะนมวัวก็จะเป็นไขมันอิ่มตัวก็อาจจะมีปัญหาในส่วนของคอเลสเตอรอลหรือว่าไขมันในเลือดได้ถ้าบริโภคในปริมาณที่เยอะนะคะทีเนี้ยถ้าเกิดว่าให้แนะนำจะมอบอะไรให้ในส่วนของคนไข้ที่เป็นคนไข้ไตจริงๆผลไม้สีแดงที่เหมาะกับคนไข้ไตจะเป็นแอปเปิลแบบลูกแดงๆก็ได้นะคะเป็นตัวแทนของความรักได้เช่นกันแอปเปิลแดงเนาะเหมาะกับคนไข้ไตโพแทสเซียมไม่สูงแล้วก็แอปเปิลเนี่ยเป็นผลไม้ที่เขาเรียกว่าอะไรอะ GI ต่ำหมายถึงว่ากินแล้วทำให้น้ำตาลค่อยๆพุ่งขึ้นแบบช้าๆค่ะแบบนี้ก็ได้ในการมอบความรักจริงๆเดี๋ยวนี้มีแม้กระทั่งเซตผักส่งมอบความรักแบบเป็นผักออร์แกนิกหรือว่าผักอะไรก็ตามมอบแทนเป็นของขวัญแทนขนมอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนไข้ไตเราให้เลือกสรรได้ค่ะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นสำหรับบางเคสบางท่านที่อาจจะมีความผิดปกติในลักษณะที่แพทย์เล่าให้ฟังเช่นถ้าเป็นเบาหวานแล้วคุมน้ำตาลไม่ดีนะคะก็ระวังในเรื่องของความหวานนะคะมีในเรื่องของโพแทสเซียมก็ระวังโพแทสเซียมไปมีฟอสฟอรัสก็ระวังไปนะคะแต่สำหรับท่านใดที่อาจจะแบบว่าเป็นไตในระยะต้นๆรวมทั้งอาจจะไม่ได้เป็นเบาหวานอันนี้เราไม่ได้ห้ามนะคะแต่ว่าถ้าเกิดทานเยอะก็อาจจะมีปัญหาตามมาได้ทีหลังนะคะเอ่อ อาจารย์นกได้ของวันวาเลนไทน์ยังคะ อ๋อยังค่ะยังไม่เคยได้มานานแล้วค่ะ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่ช็อกโกแลตมีอะค่ะก็คือเท่าที่นั่นได้ก็คือจริงๆช็อกโกแลตมีออกซาลิกสูงเหมือนกันนะคะอ๋อใช่ เพราะฉะนั้น ค่ะ เพราะฉะนั้นช็อกโกแลตเนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับคนไข้ไตที่มีนิ่วอยู่เพราะบางทีเนี่ยการทานช็อกโกแลตที่ปริมาณมากๆเนี่ยมันก็อาจจะตกผลึกเป็นพวกแคลเซียมออกซาเลตแล้วก็ทำให้มันสะสมเป็นนิ่วในไตได้มากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นในคนไข้ที่มีนิ่วเป็นโรคนิ่วอยู่แล้วเราไม่ทราบประเภทเนาะมันก็อาจจะแนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงในการที่จะบริโภคช็อกโกแลตปริมาณมากๆถ้าจะเลือกบริโภคจริงๆเขาก็แนะนำให้บริโภคเป็นพวกดาร์กช็อกโกแลตซึ่งสีมันจะเข้มๆแล้วก็ราคาค่อนข้างจะสูงกว่าอันนี้มันก็จะมีพวกฟลาโวนอยด์มีพวกอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะซึ่งมันอาจจะมีประโยชน์ในเรื่องของการลดเรื่องของเขาเคลมว่ามันลดเรื่องของการยับยั้งในการกระตุ้นอินซูลินได้ในบางรายนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยช็อกโกแลตบางประเภทก็มีประโยชน์แต่ถ้าเป็นคนไข้ไตเราก็ไม่ได้แนะนำให้บริโภคมากหรืออะไรค่ะถ้าจะเลือกบริโภคจริงๆในไตในระยะต้นๆจะบริโภคก็เป็นกลุ่มที่เป็นดาร์กช็อกโกแลตพอได้แต่ยกเว้นว่าพวกกลุ่มที่มีนิ่วหรืออะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะหลีกเลี่ยงนิดนึงต้องถามหมอหนิงด้วยว่าหมอหนิงได้แล้วได้หมอหนิงน้องแพทได้ ของขวัญวันวาเลนไทน์มาหรือยัง ถ้าได้จะส่งมานะคะหมอทานได้นะคะ ไม่พี่นกส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบว่าเล่าไปแล้วแบบใครจะไปใช้สูตรนี้ก็ได้นะคะหมอไม่ค่อยดราม่าอันนี้เท่าไหร่ ส่วนใหญ่อย่างวันเกิดอย่างวันเกิดตัวเองอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าถามว่าจะทานอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็นไม่รู้คนอื่นยังไงนะคะแต่ส่วนตัวเนี่ยอยากทานอะไรก็ซื้อเข้าบ้านเลยค่ะพี่จริง เป็นอย่างนี้มานานแล้วก็อยากทานอะไรก็ซื้ออยากทำอะไรก็ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าถ้าจะมานั่งรอลุ้นนะอุ๊ยอยากได้นู้นจังเลยรอเมื่อไหร่จะซื้อให้สักทีไม่เห็นจะได้เลยซื้อเองแล้วกันค่ะ อารมณ์เดียวกันซื้อเองดีกว่า อ้าวเหรอไทยเดียวกันผ่านเลยแล้วกันนะคะเรื่องนี้ ตอบคำถามค่ะตอบคำถามวันนี้ตอบคำถามของท่านนี้ก่อนเลยนะคะคุณอนุชานะคะท่านนี้บอกว่าค่าไตเสื่อมนะคะระยะที่2ค่ะทำยังไงให้ค่าไตดีขึ้นนะคะถามอาจารย์นกหน่อยค่ะค่ะก็ไตเสื่อมระยะที่2นะคะจริงๆแล้วถ้าช่วงอายุถือว่าใน
โดยทั่วๆไปเนี่ยเราอาจจะมาบางคนไม่เคยตรวจร่างกายมาตรวจร่างกายกันแถวๆอายุ50-60แล้วเนี่ยค่ะแล้วเจอมักจะเจอว่าไตของแต่ละท่านบางทีก็จะหล่นลงมาอยู่ในระยะที่2กันเป็นส่วนใหญ่แล้วนะคะส่วนหนึ่งมาจากความเสื่อมมาจากในเรื่องของโรคประจำตัวแต่ละท่านที่เริ่มจะปรากฏเมื่ออายุที่มากขึ้นซึ่งมักจะมาตรวจเจอกันแถวๆ50อย่างที่บอกนะคะถามว่าจะต้องทำยังไงก็คือถ้ารู้ทราบสาเหตุว่าอย่างเช่นแต่ละท่านมีโรคประจำตัวไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันหรืออะไรเนี่ยค่ะพยายามรักษาในส่วนของสาเหตุของแต่ละท่านให้ดีที่สุดนะคะหรือว่าปัจจัยเสี่ยงที่มันอาจจะทำให้มีปัญหาเพิ่มเติมกับตัวไตทำให้ไตมันทำงานหนักมากขึ้นก็คือการได้รับสารต่างๆที่ไม่จำเป็นอย่างเช่นสมุนไพรบางประเภทหรืออะไรเงี้ยค่ะอาหารเสริมที่เป็นโปรตีนหนักๆมากๆที่มันจะต้องทำให้ไตทำงานหนักมากๆขึ้นเนี้ยค่ะก็ควรหลีกเลี่ยงนะคะการดื่มน้ำบริสุทธิ์ให้เพียงพอที่เขาเคลมว่าอย่างน้อยวันหนึ่ง6-8 แก้วก็น่าจะมีส่วนที่จะช่วยให้เรื่องของไตมันมีการชะลอไปได้นะคะปัจจัยที่สำคัญก็คือถ้าพอยังมีเหตุที่ทำให้ไตมันทำงานหนักเช่นอย่างที่บอกว่ามีโรคประจำตัวต่างๆพยายามรักษาในต้นเหตุให้ดีที่สุดนะคะก็สามารถที่จะช่วยชะลอให้ไตมันเสื่อมไปตามระยะของมันที่เป็นไปได้แต่ถ้าเป็นปัจจัยในเรื่องที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ไม่ว่าจะเป็นอายุที่เพิ่มขึ้นหรือเรื่องของเพศเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงนั้นก็ต้องยอมรับมันไปแต่พวกนี้มันไม่ได้เป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้มันเสื่อมลงเร็วอยู่แล้วตัวกระตุ้นที่มันเป็นปัจจัยภายนอกมากกว่าเช่นอย่างที่ได้กล่าวไปอะค่ะก็จะเป็นตัวเสริมเพราะนั้นก็อาจจะต้องพึงระวังค่ะก็ไม่ทราบหมอหนิงมีอะไรเสริมไหมคะไม่เสริมนะคะ ครบแล้วไปเลยนะคะ ตามนี้นะคะ ก็เดี๋ยวอีกท่านหนึ่งนะคะ คุณเดี๋ยวอันนี้เอาออกก่อน ต่อไปคุณเพลินจันทร์นะคะ ท่านนี้ค่ะ ให้ผลเลื่อนมานะคะ แล้วก็ท่านนี้นะคะ บอกว่าค่าไตของคุณแม่นะคะ ตรวจวันที่ล่าสุดวันที่9 กุมภานะคะ แล้วก็ถามว่าทำยังไงค่าไตถึงจะดีขึ้นนะคะท่านนี้นะคะ อันนี้หมอถามให้ก๊อปปี้จากอันนู้นมานะคะ จาก LINE Official เพราะว่าบางท่านให้ต้องการส่วนตัวอะไรอย่างงี้นะคะ ขอเวลาแป๊บหนึ่ง พี่นกเห็นใน LINE Official ไหมคะพี่นก พี่ไม่เห็นค่ะเพราะว่าใช้โทรศัพท์เปิดไลน์ที่อยู่ในโทรศัพท์ไม่เห็นผลเลือดค่ะผลเลือดที่เขาให้มาค่ะ คือเขาให้ผลเลือดน้ำตาลมาน่าจะเป็นน้ำตาลอดอาหาร115ค่ะ BUN 61 ครีเอตินิน3.35คำนวณ GFR ได้12โซเดียม129โพแทสเซียม4.9คลอไรด์94ค่ะให้ผลเลื่อนมาแค่นี้นะคะจ้ะแพทย์บอกไปแล้วเนาะก็คือค่ะ GFR เหลือ12ค่ะ แล้วก็ค่ะ โพแทสเซียม4.9นะคะโซเดียมโซเดียม129ฮะ129ถามว่าทำยังไงให้ดีขึ้นนะคะ ตอนนี้เท้าบวมแล้วก็ขอคำแนะนำค่ะ อันนี้หมอสมมุติให้ขออนุญาตสมมุติให้อาจารย์นกว่าแบบว่า GFR เหลือ12แล้วเป็นไตระยะ5แล้วกันนะคะ เพราะว่าให้มาแค่ครั้งเดียวนะคะ ไม่ได้ให้มาเป็นซีรีส์ค่ะ ก็ในไตระยะ5ในไตระยะ5นะคะ แล้วก็เท้าบวมค่ะอาจารย์นกมีข้อแนะนำไหมคะว่าทำยังไงเรื่องของเท้าบวมให้ดีขึ้นบ้างนะคะ อ๋อค่ะก็คือถ้าคิดว่าในส่วนของตรงนี้ขออนุญาตอนุมานว่ามันน่าจะเป็นระยะเรื้อรังมานะคะเพราะว่ามันมีผลเลือดแค่ช็อตเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นก็เลยไม่รู้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงมาที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ในจุดนี้ค่ะถ้าเราเห็นผลแค่ตรงนี้แล้วอนุมานว่าเขาเป็นเรื้อรังมาเนี่ยก็คิดว่าเขาน่าจะอยู่ไตเสื่อมระยะ5
นะคะซึ่งตอนนี้มันก็จะเริ่มมีปัญหาเรื่องของการขับของเสียต่างๆรวมทั้งของเหลวที่เกินความจำเป็นเพราะฉะนั้นพอเริ่มมีอาการบวมในจุดเนี้ยค่ะส่วนหนึ่งก็คืออาจจะบวมจากตัวการมีโซเดียมที่ข้างมากเกินไปการมีน้ำเกินมากเกินไปเนี่ยค่ะมันถามว่าทำยังไงจะให้อาการบวมดีขึ้นในตรงนี้นะคะอาจจะต้องเริ่มดูข้อจำกัดของแต่ละท่านแล้วค่ะว่ามีการกินเกลือเกินไปหรือเปล่านะคะหรือว่าถ้ามีโรคหัวใจร่วมด้วยเนี่ยถูกจำกัดน้ำด้วยหรือเปล่านะคะนั้นในแต่ละท่านได้ปฏิบัติตัวตามนั้นหรือไม่นะคะแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของบวมจากตัวโปรตีนรั่วในส่วนนี้ค่ะก็อาจจะต้องปรึกษาในดูแลคุณหมอในการที่จะมียาในบางกลุ่มที่มันจะช่วยลดในเรื่องของการรั่วของโปรตีนในส่วนของตรงนี้เนี่ยว่าจะทำได้มากน้อยเพียงไหนอะค่ะขออนุญาตตอบคร่าวๆประมาณนี้ค่ะแต่ว่าเรื่องของโซเดียมในระยะ5ไตในระยะ5เนี่ยก็คิดว่าน่าจะมีความสำคัญพอที่เราจะต้องควบคุมและจำกัดแต่ไม่รู้ว่าตรงส่วนนี้ค่ะจะโดนจำกัดพอสมควรหรือเปล่ามี2ส่วนนะเพราะว่าเห็นผลเลือดของโซเดียมมันต่ำมาด้วยว่าปริมาณน้ำมันเกินจริงหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยถูกจำกัดโซเดียมหรือว่าถูกยาบางส่วนมันไล่จนมีปัญหาแล้วอะค่ะนั้นก็แต่ยังไงก็ตามก็ควรจะต้องจำกัดเรื่องของเกลือในระดับหนึ่งเหมือนกันค่ะไม่ทราบน้องแพทมีอะไรเพิ่มไหมค่ะถ้าในมุมมองของอาหารนะคะก็แพทย์ก็จะโฟกัสในเรื่องของน้ำแล้วก็ของเกลือเป็นหลักก่อนอย่างที่คุณหมอบอกค่ะแต่ว่าต้องดูว่าหัวใจมีปัญหาด้วยไหมในส่วนของตรงนี้แต่ว่ายังไงก็ตามพอมีปัญหาในส่วนของบวมก็น้ำกับเกลือก็จะเป็นหลักในส่วนของอาหารส่วนเกลือเนี่ยค่ะคือโซเดียมเนี่ยเราก็จะให้จำกัดอยู่ที่ประมาณ 2,000 มิลลิกรัมต่อวันนะคะแล้วทีเนี้ย 2,000 มิลลิกรัมเท่าไหน เราท่านสามารถดูที่ฉลากเครื่องปรุงที่ท่านใช้ปรุงอาหารอยู่ที่บ้านได้เลยตรงข้างขวดเนี่ยเขาจะระบุไว้ชัดเจนว่าถ้าใส่เครื่องปรุงอันนี้ไป1ช้อนโต๊ะท่านจะได้โซเดียมเท่าไรยกตัวอย่างง่ายๆเช่นซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะจะมีโซเดียมประมาณ500มิลลิกรัมแบบเนี้ยค่ะแปลว่า1วันท่านสามารถปรุงอาหารด้วยซีอิ๊วขาวเนี่ยได้3 ถึง 4ช้อนโต๊ะแต่ว่าแต่ละยี่ห้อผลิตภัณฑ์จะไม่เท่ากันนะคะแนะนำให้ดูที่ฉลากผลิตภัณฑ์ที่ท่านใช้ที่บ้านค่ะ แล้วก็กำหนดว่าโอเคต้องปรุงเท่าไหนให้ได้ประมาณ 2,000 มิลลิกรัมต่อวัน โอเคค่ะ ก็จริงๆอันนี้เกี่ยวกับเรื่องบวมนะคะ ทีนี้บวมเนี่ยอย่างที่อาจารย์นกว่าจริงๆต้องหาสาเหตุก่อนว่าบวมจากอะไร จริงๆอาจจะเป็นบวมไตหรืออาจจะเป็นอย่างอื่นได้อีกนะคะ อันหนึ่งที่เราต้องหากันอยู่แล้วก็คือเป็นบวมจากหัวใจไหม หรือนะคะบางท่านน่ะค่ะอดอาหารจนแบบว่าเอ่อโปรตีนในเลือดต่ำอย่างเงี้ยก็บวมนะคะ ลักษณะที่บวมเนี่ยจริงๆเล่าอย่างงี้เรามองภาพไม่ออกถ้าบวมนิดๆหรือบวมแบบว่าบวมเยอะเยอะจริงจังนะคะถ้าในกรณีบวมเยอะจริงจังแบบโอ้โฮเอานิ้วกดไปแล้วบุ๋มมากมายอย่างเงี้ยอันนี้มักจะแนะนำให้จำกัดน้ำนะคะส่วนใหญ่จำกัดน้ำดื่มเนี่ยก็จะต้องดูว่าเอ๊ะอ่า24ชั่วโมงเนี่ยอาจจะไม่อยากให้ทานเกินสัก800ซีซีถึง1,000ซีซีอันนั้นก็จะต้องรวมทั้งหมดเลยนะคะน้ำดื่มน้ำซุปนะคะน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวน้ำแกงแล้วก็อ่านมน้ำผลไม้รวมทั้งน้ำในผลไม้ด้วยซ้ำนะคะอันนั้นก็จะนับทั้งหมดเลยแต่ว่าบางท่านค่ะบวมนิดๆหน่อยๆบางทีเป็นจากยาก็ได้นะคะหรือบางทีบวมนิดหน่อยๆเป็นจากขาดอาหารอะสุดท้ายต้องไปคล้ายๆขุนร่างกายตัวเองเอาแคลอรีมากขึ้นนะคะจริงๆมีได้หลายอย่างนะคะอีกคำถามสำหรับท่านนี้นะคะอีกข้อหนึ่งถามว่าทำยังไงถึงค่าไตจะดีขึ้นอันนี้หลักๆโอ้อันนี้น่าจะต้องคุยกันนานเลยนะคะหลักๆก็คือคุมโรคร่วมของท่านให้ได้นะคะ แล้วก็ทานยาที่ตามที่คุณหมอแนะนำไปหาคุณหมอตามนัดหลีกเลี่ยงยา NSAID สมุนไพรยาบำรุงอาหารเสริมใดๆที่คุณหมอไม่ได้แนะนำนะคะเดี๋ยวขออนุญาตไปท่านต่อไปนะคะคุณหมูอ้วนนะคะพี่นกกับแพทย์เห็นเนาะคุณหมูอ้วนเดี๋ยวเห็นค่ะจ้ะเดี๋ยวท่านนี้ยาวนิดหนึ่งท่านนี้ถามว่ายูริกต้องลดหรือเปล่านะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะอยากเดี๋ยวนะ
ยูริก 7.2 อ๋อ อือฮึท่านี้เราเคยตอบให้แล้วนี่เนาะแล้วก็ เอ่อทำไมนะ บอกว่า อ้าวทำไมบอกว่า เดี๋ยวนะขออ่านนิดนึงนะบอกว่าคุณหมอคะขอสอบถามปัญหาเร่งด่วนหมอขออนุญาตตอบตรงนี้เลยแล้วกันเนาะว่าถ้าเกิดปัญหาเร่งด่วนขออนุญาตจะถามได้แต่กรุณาอย่ารอคำตอบในกรณีนี้นะคะคำถามใดๆของท่านที่ถ้าเกิดเร่งด่วนหมอไม่ได้เอาจริงๆก็คือไม่ได้มานั่งอ่านได้ตลอดเวลานะคะแล้วก็คำถามเร่งด่วนบางอย่างสำหรับผู้ป่วยเราอย่างเงี้ยค่ะบางอย่างเร่งด่วนจริงๆแล้วอาจจะซีเรียสได้นะคะ คำถามใดๆที่เร่งด่วนขออนุญาตถามคุณหมอที่ดูแลท่านเป็นรายบุคคลไปเลยนะคะไม่แนะนำให้รอทางนี้นะคะแต่ว่าอันนี้หมอมาตอบย้อนหลังซึ่งก็ผ่านไปหลายวันแล้วนะคะอันนี้ตอบเลยนะคะขออนุญาตหลายๆท่านที่อาจจะฟังตรงนี้ด้วยนะคะหมอไม่รับปรึกษาปัญหาเร่งด่วนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะอันตรายต่อผู้ถามได้นะคะก็อันนี้นะคะบอกว่ากรดยูริกอันนี้เร่งด่วนเพราะว่ายาลดกรดยูริกไม่เหลือไม่กี่เม็ดแล้วนะคะแล้วก็ถามว่าต้องทำยังไงต่ออันนี้ก็ตอบเลยนะคะคือถ้าเกิดยาหมดแล้วไม่แน่ใจว่าจะต้องทานต่อหรือเปล่าอันนี้สิ่งที่ท่านต้องทำก็คือต้องไปถามที่เดิมเนี่ยค่ะว่ายังไงต่อนะคะคือต้องคุยกับคุณหมอเดิมให้เรียบร้อยว่าคุณหมอจะแนะนำต่อไหมหรือว่ายาหมดแล้วจะให้หยุดเลยได้ซึ่งแพทย์ช่วยให้หมอหานิดนึงสรุปยูริกเท่าไรอะคะค่ะเผอิญท่านนี้คือถามมาแล้วแพทเจอแล้วตัค่ะคือวเลขมันลายปัญเจอไหมค่ะปัญหาก็คือคนไข้แจ้งบอกว่า59ยาอืมแต่ว่าคุณหมอประจำตัวไม่ได้จ่ายอืมยาเพิ่มให้อืไม่ได้มๆจ่ายยาให้อีกแล้ว เนื่องจากอืมว่าคือผลเลือดอะค่ะช่วงปี62เนี่ยยูริกอยู่ที่ 7.2 แล้วก็พฤษภา64เนี่ยเอ่อตอนมกรา65เนี่ยยูริกอยู่ที่ 7.1 แต่ว่าผลตรวจตอนกุมภาเนี่ยยูริกอยู่ที่ 5.9 อะค่ะ ก็อาจจะเป็นสาเหตุที่คุณหมอไม่ได้ให้ทานยาต่อแล้ว เพราะว่ามันยูริกเขาลดลงมาในเลือดอยู่ในเกณฑ์ปกติดีแล้อืวหรือเปม ล่าคะอันนี้แต่ห้ามใช้วิธีนี้เพราะว่าเวลาเราดูซีรีส์ของว่าจะตอบว่าจะทานยาหรือจะหยุดยาอย่างเงี้ยมักจะต้องเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะไปดูของเก่าด้วยอะเนาะแล้วก็ตัดสินใจในหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นคำถามในลักษณะนี้หมอจะตอบเหมือนกับตอบแพทย์จะตอบเนี่ยแหละว่าอาจจะว่าคุณหมอเขาจะตั้งใจไหมหรือบางทีอาจจะไม่ได้สั่งยาด้วยเหตุผลใดก็ตามเนาะ จริงต้องไปถามห้ามใช้วิธีนี้ว่าแบบว่าสค่ะงสัยจะดีขึ้นแล้วละมั้งอะไรอย่างเงี้ยเพราะจะมีบางเคสใช่ไหมคะว่าแบบหยุดปุ๊บมาเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วต้องทานไว้อันนี้ค่ะเราไม่รู้รายละเอียดจแล้วคนริงๆนะคะไข้ถามต่อว่าอืมควรไปซื้อยาทานเองต่อหรือไม่ก็จะตอบว่าสิ่งที่ควรก็คือกลับไปโรงพยาบาลเนี่ยค่ะไปถามคอนเฟิร์มว่าสรุปจะให้ทานหรือไม่ให้ทานเพราะว่าอันนี้ถ้าตอบหมอจะตอบ Yes หรือจะตอบ No จะตอบใช่หรือไม่อันนี้คือการเดาทั้งสิ้นก็ไปเคสอื่นเลยแล้วกันนะคะขออนุญาตจริงๆเพราะว่าถ้าตอบแล้วเป็นการเดามันกลายเป็นว่าคุยแล้ววนจะไม่ได้ประโยชน์กับท่านใดทั้งสิ้นนะคะไปคุณสุนันทาต่อนะคะทุกคนค่ะคุณสุนันทาเดี๋ยวหมอ copy ไอ้ตรงนี้แป๊บหนึ่งแพทย์อ่านให้หน่อยก็ได้จ้ะได้ค่ะเอ่อคนไข้ถามว่าเป็นไตสวัสดีเรื้อรังระยะ 3A ค่ะเป็นเบาหวานชอบทานก๋วยเตี๋ยวใส่น้ำส้มสายชูที่เปรี้ยวๆได้ไหมและชอบทานกาแฟใส่ครีมเทียมเอ่อน้ำมันรำข้าวอ๋ออาสจ้ะแยกมาแล้ว ข้อกันชอบทานกาแฟ เนาะได้มะใส่ครีมเทียมได้ไหมแล้วน้ำมันรำข้าวกับย่าหวาน ตอนนี้ข้าวที่ทานเป็นข้าวขาวถูกต้องไหมคะโอเค แพทย์อ่านเสร็จแล้วแพทย์ตอบเลยค่ะแพทย์ ค่ะจะตอบ ใช้ให้คือรายงานเนาะ ทานก๋วยเตี๋ยวใส่น้ำส้มสายชูได้ได้ไหมได้ค่ะ แต่ว่าตรงที่ต้องระวังมากกว่าในการทานก๋วยเตี๋ยวก็คือการปรุงในส่วนของน้ำตาลเพิ่มแล้วก็น้ำซุปที่มาจากเอ่อผงปรุงรสหรือว่าเคี่ยวด้วยกระดูกหมูกระดูกไก่ซี่โครงหมูอะไรงั้นค่ะระวังในส่วนของยูริกแล้วถ้าถามว่าในส่วนของทานกาแฟใส่ครีมเทียมได้ไหมคือต้องดูว่าท่านมีปัญหากับแร่ธาตุฟอสฟอรัสไหม ถ้ามีอันนี้ก็จะไม่แนะนำเนื่องจากครีมเทียมก็จะมีปัญหากับฟอสฟอรัสได้แล้วอีกอย่างครีมเทียมเนี่ยก็เป็นไขมันที่เป็นไขมันอิ่มตัวนะคะถ้ามีปัญหาในส่วนของไขมันในเลือดก็อาจจะไม่แนะนำอาจจะเป็นกาแฟดำใส่น้ำตาลนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าใส่นมสดแทนก็จะดีกว่าครีมเทียมน้ำมันรำข้าวกับย่าหวานทานได้ไหมทานได้แต่ทานให้เป็นอาหารนะคะไม่ใช่ยาวิเศษน้ำมันรำข้าวใช้ในการปรุงอาหารผัดทอดก็ได้ค่ะในส่วนของย่าหวานถ้าออกมาเป็นในรูปแบบของผ
ผงที่สกัดออกมาแล้วไม่ได้กังวลเท่าไหร่ แต่ถ้าหญ้าหวานที่ออกมาในเป็นรูปของยังเป็นหญ้าอยู่แล้วเอามาต้มเองก็จะต้องระวังในส่วนของโพแทสเซียมค่ะโอเค แล้วตอนนี้ทานข้าวขาวถูกต้องไหมคือจริงๆก็ไม่ถูกไม่ผิด แต่ว่าต้องดูว่าท่านมีปัญหากับแร่ธาตุฟอสฟอรัสไหมเพราะบางทีระยะ 3A อะค่ะ ถ้าไม่ได้มีปัญหากับฟอสฟอรัสอาจจะสามารถทานสลับข้าวขาวกับข้าวกล้องได้เพราะท่านมีปัญหาเบาหวาน โอเค ค่ะ จ้ะ จบไปนะคะ ก็เมื่อกี้หมอจะพูด เดี๋ อะ ย ไร วขออนุ ต่อ ญา ไป ตเติมนิด อ๋ นึ อง ค่ะพี่นก ขออนุญาตเพราะว่าจริงๆหญ้าหวานที่หลายๆคนชอบเอามาทานนะคะมันจะมีปัญหาที่คือมันจะมีคุณสมบัติอย่างหนึ่งมันช่วยลดน้ำตาลเพราะฉะนั้นจริงๆบางท่านเนี่ยจะมีปัญหาว่าทานแล้วโอ้ดูเหมือนจะน้ำตาลดูดีเลย แต่ว่าอย่าลืมว่าในแต่ละท่านยังมียาลดน้ำตาลที่ท่านได้จากแพทย์แต่ละท่านอยู่เพราะฉะนั้นจริงๆถ้าเลือกทานในกลุ่มพวกนี้อาจจะต้องแจ้งคุณหมอที่ดูแลท่านด้วย ว่าท่านได้ในส่วนของหญ้าหวานหรืออะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าจะต้องมีการปรับยาเพื่อช่วยลดเพราะว่าไม่งั้นบางคนเจอว่าน้ำตาลต่ำเกินไปแล้วก็เกิดอันตรายจากน้ำตาลต่ำได้นะคะเพราะนั้นมันเป็นสมุนไพรที่เข้ามามีส่วนช่วยแต่ในระยะยาวจริงๆเราไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่ในทางการแพทย์นะคะเพราะว่ามันมีผลกับเรื่องของการที่มันอาจจะทำให้ตัวเนื้อไตหรืออะไรเงี้ยค่ะมีปัญหาได้เพราะฉะนั้นจริงๆอยากให้แจ้งหรือว่าเรียนคุณหมอที่ดูแลท่านด้วยว่าท่านได้หญ้าหวานในส่วนนี้ เพราะว่าอาจจะต้องมีการปรับยาด้วยค่ะ โอ ขอ เค เพิ่ม ค่ะ แค่ตรงเนี้ย ค่ะ อืม แล้วก็จริง ค่ะ ๆ ถ้าเพิ่มเติมในส่วนของพฤติกรรมอะค่ะ ด้วยความที่เป็นน้ำตาลเทียมไม่ว่าจะเป็นตัวไหนอะนะคะ ความหวานเขาจะมีความหวานแบบปี๊ดๆกว่าน้ำตาลปกติ ฉะนั้นลิ้นของท่านเนี่ยจะคุ้นชินกับรสชาติที่หวานแบบหวานๆพอมากินน้ำตาลที่เป็นน้ำตาลปกติแล้วท่านจะรู้สึกว่ามันไม่หวานแล้วนะคะพอมากินน้ำตาลปกติก็จะต้องเติมมากขึ้นเพื่อให้ลิ้นรับรู้ได้ว่าอ๋อหวานเท่าที่เราเคยกินแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็กลายเป็นว่าติดหวานมากขึ้น ถ้าเป็นในส่วนของพฤติกรรมการบริโภคแบบนี้ก็อาจจะไม่แนะนำเท่าไหร่ค่ะ โอเค จ้ะ ตามนั้นเลย เพราะว่าเวลาทานเองก็มีเนาะบางทีแบบ รู้สึกว่าไม่อยากให้น้ำตาลขึ้นเนาะก็ไปทานพวกเครื่องดื่มอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็รู้สึกสบายใจดีเอ๊ะทำไมน้ำหนักไม่เห็นลงเลย ไม่ลงค่ะไม่ลง เพราะว่าเราชินกับความหวานนะคะพอเราหมดจากเมนูนี้เราไปต่อเมนูอื่นนะคะ ก็ต่อไปนะคะ ไปคุณอ้อมนะจ๊ะนะคะ คุณอ้อมนะจ๊ะนี่ ก็อันนี้ถามพี่นกนะคะคนไข้เขาถามมาว่าผลเลือดแบบเนี้ยค่ะ ต้องฟอกไตหรือยังนะคะ บอกว่าเป็นผลเลือดของคุณแม่นะคะ เดี๋ยวอ่า ค่ะ น ก็ BUN 70.2 นะคะ พี่นก เครียตินิน5.78 GFR คำนวณได้ 7.62 ค่ะอัลบูมิน 3.5 อื ค่ะ อฮึ ก็ แค่ ประ นั้ มาณ น นี้ น่ะค่ะ ค่า พี่ ค่าไตปกติ ค่า อื ไต ม ปกติดีนะคะ อย่างอื่น ค่ะ ถามว่าต้องฟอกไหม แล้วก็ไม่อยากฟอกมีวิธีอะไรที่จะเพิ่มค่าไตไหมนะคะ บอกมาแค่เนี่ยค่ะ ก็คือผลเลือดมีแค่ BUN 70 เครียตินิน5 เท่าไรนะ 5.7 5.78 ค่ะ ค่ะพี่ ค่ะ GFR จริง 7.6 จริงๆ ถ้าถามเนี่ยค่ะผลเลือดนี้จริง ๆ ก็เข้าระยะที่สามารถที่จะต้องเตรียมการในเรื่องของการบำบัดทดแทนทางไตไม่ว่าจะฟอกเลือดหรือว่าฟอกทางหน้าท้อง หรือว่าไปเตรียมตัวเปลี่ยนไต ถ้ามี choice นะคะก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับในการดูแลในส่วนนี้แล้วอะค่ะ แต่ว่าจะถามว่าต้องรีบไปฟอกนะตอนนี้ไหมเนี่ยมันมีอีกหลาย ๆ องค์ประกอบที่เราจะใช้ตัดสิน ไม่ว่าจะเป็นค่าของเสียที่เพิ่มปริมาณมากขึ้นเร็วมากน้อยแค่ไหน แต่ถ้าแค่ตรงนี้แล้วก็ดูจากตัวโปรตีนในเลือดเนี่ยก็ยังไม่ถึงระดับที่ว่ามีภาวะทุพโภชนาอะไรรุนแรงนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะยังมีระยะเวลาแต่ถามว่ามากน้อยแค่ไหนเนี่ยคงบอกตรงนี้ได้ไม่เต็มปากเนาะเพราะว่าในส่วนตรงนี้ถ้าของเสียขึ้นเร็วมากขึ้นหรือว่าเกลือแร่บางตัวมีปัญหาแล้วไม่สามารถจัดการได้เนี่ยก็อาจจะต้องไปฟอกเร็วขึ้นถ้าไม่ฟอกทำอะไรได้ไหมก็มีในเรื่องของการรักษาการดูแลประคับประคองซึ่งแต่ละรายคงจะต้องมีรูปแบบที่แตกต่างกันอาจจะต้องคุยปรึกษากับผู้ดูแลของท่านอีกทีหนึ่งค่ะน่าจะประมาณนี้ค่ะค่ะ ขออนุญาตเพราะว่าจริงๆให้ผลมาประมาณเนี้ยก็คือถือว่าเปอร์เซ็นต์ไตเหลืออยู่ 7% นะคะทีนี้
จริงๆเวลาดูอาจจะต้องดูเป็นแนวโน้มของซีรีส์ของค่าไตด้วย สมมติว่าถ้าเกิดว่าโอ้จากเยอะๆอยู่ดีๆเนาะ15แล้วก็แป๊บเดียวเหลือ12เหลือ10ดูท่าแล้วชะลอไตเสื่อมไม่น่าจะไหวอย่างเงี้ยแนวโน้มที่จะต้องรับการฟอกก็มี แต่ว่าจริงๆเหลืออยู่7เองอะคือมาถามตอน7อะมันดูเหลือนิดเดียว แต่ว่าเราไม่รู้เนาะว่าเป็นขาไหน แล้วก็ไม่ได้บอกข้อมูลมาแม้กระทั่งว่า จริงอาจจะเป็นไตเฉียบพลันไหมนะคะบางท่านแบบว่ามาถึงปุ๊บเป็นไตเฉียบพลันอาจจะฟอกก็ได้แต่ก็อาจจะไม่ได้ต้องนั่งเศร้าใจเพราะว่าไตเฉียบพลันเยอะแยะนะคะที่แบบว่าฟอกไม่กี่ครั้งแล้วก็เดี๋ยวหายได้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีรายละเอียดของตัวเลขอีกที่จะต้องคุยกันในรายละเอียดอีกนะคะเดี๋ยวขออนุญาตไปเคสต่อไปนะคะคุณอรุณีค่ะท่านนี้ถามมาว่านะคะสวัสดีค่ะคุณหมอบอกนะคะว่าโพแทสเซียมสูงค่ะไม่ได้ให้ยามาทานนะคะทำไงโพแทสเซียมจะลงนะคะเป็นไต 3A ค่ะถามแพทย์แล้วกันนะคะ ค่ะถ้าในมุมมองอาหารก็โพแทสเซียมเนี่ยหลักๆเราจะโฟกัสที่ผักแล้วก็ผลไม้เป็นหลักอะนะคะซึ่งถ้าให้นั่งไล่แบบทุกตัวเนี่ยก็จะเยอะมากเหมือนกันว่าผักหรือว่าผลไม้อะไรที่โพแทสเซียมสูงบ้างแต่ว่าหลักๆก็จะใช้วิธีการอธิบายแบบนี้ค่ะก็คือโพแทสเซียมเนี่ยจะพบสูงในผักที่สีเข้มๆเกือบทุกเกือบ100%ค่ะถ้าเป็นสีเข้มๆออกเหลืองม่วงแดงเป็นพืชหัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีโพแทสเซียมสูงแล้วส่วนใหญ่เราก็จะแนะนำว่าโอเคถ้ารู้ว่าโพแทสเซียมสูงในผักที่สีเข้มๆนะคะก็ให้บริโภคเป็นสีขาวๆจืดๆแทนแต่ว่าในส่วนของขาวๆจืดๆเนี่ยก็จะมีข้อแม้เหมือนกันถ้าเขาเป็นขาวๆจืดๆแต่เขาเป็นตระกูลพืชหัวที่อยู่ใต้ดินอย่างเช่นไชเท้าหรือว่าเผือกมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลุ่มใต้ดินทั้งหมดก็จะมีโพแทสเซียมที่สูงแต่ว่ายกเว้นหอมใหญ่ให้นิดหนึ่งนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเขาเป็นสีขาวแต่เขาเป็นยอดเป็นดอกขึ้นข้างบนน่ะค่ะเขาก็จะเก็บแร่ธาตุไว้ข้างบนอย่างเช่นกะหล่ำปีสีขาวดอกกะหล่ำปีสีขาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยก็จะมีโพแทสเซียมที่สูงฉะนั้นถ้าเป็นแบบใบๆแต่สีขาวๆจืดๆอันเนี้ยก็จะได้หมดเลยอย่างเช่นกะหล่ำปีผักกาดขาวหรือว่าตระกูลบัวฟักแตงกวาถั่วมะเขืออะไรอย่างเงี้ยได้ค่ะสีจืดๆแล้วก็ในส่วนของผลไม้เนี่ยหลักการเหมือนผักเลยเช่นกัน ถ้าเนื้อที่มีสีมักจะมีโพแทสเซียมที่กลางค่อนไปทางสูงนะคะอย่างเช่นขนุนทุเรียนอีกอย่างหนึ่งแก้วมังกรบางทีเอ๊ะทำไมสีขาวๆแต่มันมีเม็ดจุดๆดำๆข้างในอันนั้นก็จะมีโพแทสเซียมสูงเช่นกันนะคะถ้าคนไข้คนไหนที่โพแทสเซียมสูงเกินเกณฑ์มากๆในช่วงนั้นเราก็จะแนะนำตัวที่โพแทสเซียมค่อนไปทางต่ำไปเลยอย่างที่ทุกคนก็จะแบบคุ้นชินกันในคนไข้ไตเราก็คือแอปเปิลสาลี่อย่างเงี้ยค่ะเงาะแต่ก็เลี่ยงไม่ได้จริงๆก็จะเป็นกลุ่มพวกนี้จริงๆค่ะแล้วแต่ก็อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้โพแทสเซียมสูงได้ก็คือกลุ่มนมนะคะบางทีผักผลไม้แทบไม่ได้ทานแต่บางคนชอบทานนมโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นนมวัวหรือว่าอาหารทางการแพทย์บางตัวอย่างเงี้ยค่ะก็มีผลทำให้โพแทสเซียมสูงเช่นกันถ้าท่านทานในปริมาณที่มาก ก็อาจจะต้องลองดูนะคะแล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือในกระบวนการปรุงอาหารน่ะค่ะท่านสามารถลวกผักออกไปสักน้ำหนึ่งแล้วก็ล้างผักแล้วก็เอามาปรุงอาหารได้อย่างเงี้ยค่ะอันนี้วิธีนี้ก็จะช่วยลดโพแทสเซียมลงไปอีกได้ขั้นหนึ่งค่ะหมอหนิงปิดไมค์ แล้วอย่างช่วงนี้ที่เราคุยกันไปนะคะว่าวาเลนไทน์อย่างสตรอเบอรี่อย่างเงี้ยก็เป็นผลไม้ที่โพแทสเซียมสูงเช่นกันนะถ้ามีปัญหาโพแทสเซียมแบบนี้อยู่วาเลนไทน์นี้ก็อาจจะต้องเลี่ยงสตรอเบอรี่ด้วย ขอบคุณแพทย์นะคะพี่ทงมีอะไรเสริมไหมคะ ไม่เสริมแล้วค่ะ
ทค่ะถามแพทหน่อยค่ะ คุณแคทนี่ถามตัวเองไหมคะ หรือว่าถามให้เพื่อนนะวันเนี้ย จำได้นะ คนนี้เป็นแบบแฟนคลับเราใช่ไหม โอเคเดี๋ยวหมอถามให้คุณแพทนะคะคุณแคทถามคุณแพทนะคะ 3A ค่ะ น้ำหนัก50สูง150ทานโปรตีนไงคะ3A นะคะ ก็จริงๆในระยะ 3A อะค่ะ ก็อาจจะไม่ได้ถูกจำกัดโปรตีนลงมาแบบต่ำมากเท่าไรนะคะ แต่ว่าก็อาจจะทานในใกล้เคียงกับคนปกตินี่แหละ ก็ท่านสามารถใช้น้ำหนักที่ควรจะเป็นส่วนสูงลบ105เนาะถ้าเป็นผู้หญิง ถ้าเป็นผู้ชายก็ลบ100ค่ะ ก็ในระยะ 3A ก็คูณกับ 0.8 ก็จะได้ปริมาณกรัมของโปรตีนออกมาได้ แต่ว่าอย่าลืมเอ่อเวลาทานโปรตีนอย่าลืมโปรตีนที่อยู่ในส่วนของข้าวธัญพืชต่างๆด้วยนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยคำนวณออกมาได้จำนวนกรัมของโปรตีนแล้วก็เอามานับเฉพาะเนื้อสัตว์อย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยก็จะเสี่ยงที่จะได้โปรตีนที่เกินเช่นกันนะคะนี่ทำยังไงให้ได้ไม่เกินพอคำนวณออกมาได้ก็คูณให้เหลือสัก 60%เงี้ยค่ะที่เป็นในส่วนของเนื้อสัตว์ถ้าเป็นน้ำหนักส่วนสูงประมาณเนี้ยโปรตีนในเนื้อสัตว์ใน1มื้อค่ะก็จะอยู่ประมาณ อยู่ประมาณ2ช้อนโต๊ะต่อ1มื้อนะคะหรือประมาณ7ช้อนต่อวันประมาณเนี้ยค่ะถ้าเป็นไข่ขาวก็ได้ประมาณ7ฟองต่อวันแต่หมายความว่าท่านก็จะหมดโควตาการทานเนื้อสัตว์อื่นๆแต่ก็สามารถแลกเปลี่ยนกันได้ไข่ขาว1ฟองเท่ากับเนื้อสัตว์ประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ จ้ะแต่หมอจะบอกสมมุติว่าถ้าเกิดแบบโอ๊ยทานแพทบอก7สมมุติว่าวันไหนแบบอุ๊ยนับไปแล้วเป็น8นี่ก็ไม่ต้องตกใจนะคะก็ ใช่ 3A ยังสบายๆนะคะก็ไม่ต้องร้องไห้เดี๋ยวแบบว่าเอ๊ะ8ไปเป็นไรไหมนะคะ8ไปก็ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าเกิดเราก็เหมือนกับว่ารู้ค่ากลางก่อนว่าประมาณ7สมมุติว่า7ค่ะอุ๊ยจริงๆ7แต่ว่าโอ๊ยไป10แล้ว10ทุกวันอย่างเงี้ยก็ต้องรู้ว่าเอ๊ะมันเกินค่าที่เราควรจะทานอย่างงี้นะคะก็เดี๋ยวนี่มีท่านนี้นะคะท่านเดิมเนี่ยอุ๊ย เห็นไหมใช้สูตรเดียวกับหมอเลยนะคะอยากได้อะไรอยากซื้อขนมอยากซื้อของขวัญอะไรนี่ซื้อให้ตัวเองนะคะสบายใจซื้อเสร็จใช่ไหมไม่ต้องไปนั่งรอนะรอบางทีรอไปเนี่ยบางทีไม่ได้แล้วเสียใจค่ะเห็นไหมมีพวกนะหมอท่านนี้นะคะบอกว่าเคยเห็นบางกลุ่มนะคะแนะนำทานน้ำผักปั่นนะคะไม่ทานไข่เนื้อสัตว์เลยนะคะผลเลือดดีขึ้น แสดงว่าน้ำผักมีประโยชน์เอาถามพี่นกดีกว่าพี่นกคะทานแต่น้ำผักเลยค่ะไม่ให้ทานโปรตีนเลยว่าไตจะดีขึ้นไหมคะอันนี้ถามหมอไตตัวจริงเสียงจริงเนี่ยค่ะดีไหมคะพี่ ทานแต่ ขำเลย น้ำผักอย่างเดียวมันก็คงไม่ได้บอกว่ามันจะทำให้ไตดีขึ้นทีเดียวหรอกค่ะ แต่ว่าไม่ได้ปฏิเสธว่ามันไม่ประโยชน์นะคะ แต่น้ำผักก็ถ้าบางคนน้ำผักปั่นแถมทิ้งกากใยอีกอะไรเงี้ เสี ย ยดาย มันก็ เนาะ คือได้เสียดาย ใช่ อือฮึ มันก็จะไม่ได้กากใยที่มีประโยชน์ตามไปนะคะ แล้วก็ไม่ใช่วิธีรักษาไตไม่ใช่วิธีที่บำรุงไตโดยเท็จ ที่เรา จริง แนะนำกัน ใช่ที่เราแนะนำกันเนาะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยถ้าทานแล้วไม่ทานเนื้อสัตว์เลยบางทีก็ทำให้เราสูญเสียมวลกล้ามเนื้อไปโดยไม่จำเป็นเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถามว่าไม่มีอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งที่ดีที่สุดนะคะ อาจจะต้องผสมผสานกันในสัดส่วนที่เหมาะสมมากกว่า จริง ค่ะ ส่วนใหญ่ถ้าเกิดจะทานผักทั้งทีเนาะเรามักจะแนะนำทานผักแล้วเอากากมาด้วยไม่ให้ทานน้ำผักแต่ถามว่าน้ำผักทานได้ไหมจริงๆทานได้เสียดายกากนะคะแพทเสริมอะไรไหมคะแพทอ้าวแพทไปเลย เดี๋ยวแพทมานะคะแซวเล่น ท่านนี้นะคะคุณหนูเล็กนะคะสวัสดีค่ะคุณวันชัยสวัสดีนะคะเอ่ออะไรนะท่านนี้คุณสุจิตา LDL ลดลงเยอะทำไม HDL ต้องลดลงตามจริงๆไม่เกี่ยวกันนะคะของใครของคนนั้นค่ะ แพทมาแล้วนะคะแพทเข้ามาค่ะแพทไม่ต้องไปค่ะเดี๋ยวหมอมีคำถามค่ะ ไฟตกแล้ว Wi-Fi มันตัดไปอะค่ะ คือเมื่อกี้หมอก๊อบปี้ของ LINE Official เสร็จแล้วก็เลยต้องนั่งอ่านว่าอันไหนถามไปแล้วอันไหนอันนี้ของแพทค่ะแพทท่านนี้ถามยังไม่ได้ถามนะแพทเนาะแพทถามเองตอบเองให้หน่อยค่ะเดี๋ยวหมอหาข้าวกล้องผสมข้าวไรซ์เบอร์รี่และข้าวขาวถูกต้องไหมคะ
คือจริง ๆ ประเด็นนี้น่าจะถามว่าทานข้าวแบบสลับกันไปแบบเนี้ยได้หรือเปล่านะคะ คือจริง อื ๆ อะ ม คือถ้าคนที่เป็นระยะต้น ๆ แล้วเป็นแบบมีในส่วนของเบาหวาน คือท่านจะทานข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ได้เลย ไม่มีปัญหา แต่ว่าในระยะท้าย ๆ หลาย ๆ คนถูกแนะนำให้ทานเป็นข้าวขาวเนี่ย เนื่องจากว่าท่านอาจจะมีปัญหากับแร่ธาตุฟอสฟอรัส จึงจำเป็นต้องหลีกเลี่ยงในส่วนของข้าวกล้อง แล้วก็ข้าวสีที่ยังไม่ได้ขัดสีไปอะนะคะ ถ้าคนไข้ท่านนี้ คือถ้าท่านเป็นระยะแรก ใช่ ๆ ไม่มีปัญหากับฟอสฟอรัสอะไรใด ๆ แล้วมีแค่แบบเบาหวานอย่างเดียว คือท่านก็สามารถทานข้าวที่ไม่ขัดสีได้เลย ข้าวกล้องหรือว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็ได้ โอเค แต่ไม่ว่าจะเป็นข้าวชนิด จ้ะ ไหนอะนะคะ ในสัดส่วนปริมาณที่เท่ากัน หรือประมาณ 1 ทัพพีเนี่ย ให้น้ำตาลเท่า ๆ กันเลย ไม่ใช่ว่าเป็นข้าวกล้องหรือข้าวไรซ์เบอร์รี่แล้วแบบจะทานเยอะ ๆ ได้นะคะ โอเค จ้ะ ท่านต่อไปนะคะ ท่านนี้ โอ้โฮ อายุ 94 แล้วนะคะ คุณย่าอายุ 94 GFR 40 บวมน้ำ คุมน้ำ แล้วก็คุมน้ำ กล้ามเนื้อฝ่อไม่มีแรง กู้ได้เปล่าคะ ต้องทานอะไร? จริง ๆ หมอมีเคสแบบเนี้ย รักษากันตั้งแต่ 91 รักษาจนตอนนี้ 94 อะ ตอนนั้นGFR 20 น้อยกว่านี้อีก ยังไม่ฟอกเลย ค่ะ อันนี้ตั้ง 40 นะคะ เยอะอยู่ค่ะ แล้วก็จะถามว่าจะยังไง โอ้โฮ อันนี้ถ้าจะต้องคุยกัน ยาว คุยกันยาวเลย คุยกันตั้งหลายเรื่องเลย ตั้งแต่แบบว่า GFR เป็นยังไง ซีรีส์ของ GFR เนี่ยว่านิ่งไหมนะคะ โรคร่วมเป็นไง ผลเลือดเป็นไง น้ำหนักลงเยอะไหม อาหารทุกวันนี้ทานอะไร อย่างเงี้ยค่ะ ต้องคุยกัน ยาวมากนะคะ ก็ประมาณนั้น คำว่ากู้น่าจะหมายความว่า ไม่รู้แหละ หมายความว่าแบบว่าตอนนี้กำลัง GFR เพิ่งจะลดลงหรือเปล่า อย่างเงี้ยค่ะ ก็จริงในทุกๆเคสอะค่ะ 40 เนี่ย ต่อให้น้อยกว่า 40 เราก็จะหวังให้ทุกๆท่าน ชะลอไตเสื่อมให้นานที่สุดนะคะ เอ๊ ท่านนี้ไม่แน่ใจว่าจะถามอะไรหรือเปล่า? A1C 5.9 ไม่สูงค่ะ LDL 54 ก็ไม่สูงค่ะ GFR 46 ก็สมมุติว่า นิ่ง ๆ ที่ 46 ก็ 3A นะคะ อันนี้แปลให้เลย ท่านนี้ถามว่า ตอนนี้คุณหมอปิด LINE กรุ๊ป LINE แล้วเหรอครับ? หมอปิดใน LINE ที่เป็น Open LINE แชตนะคะ แต่ว่ามาเปิดใน LINE Official นะคะ ตอนนี้ที่หมอตอบคำถามอยู่ตอบใน LINE Official นะคะ เพราะว่าใน Open LINE แชตอะค่ะ บางที หลาย ๆ ท่าน คุยกันแล้วบางคำตอบหมอคิดว่าอาจจะไม่ใช่ในแนวทางนั้นนะคะ แล้วเวลาหมอจะมาหาคำตอบคำถามหมอหาไม่เจอนะคะ หมอก็เลยขออนุญาตปรับรูปแบบค่ะ มาใส่ไว้ใน Open LINE แชต ใน LINE Official แทนนะคะ ยังมีเวลาสำหรับการตอบคำถามอีกสักพักหนึ่งนะคะ งั้นก็ เข้าเรื่องเลยนะคะ ยังมีเวลาอยู่ก็ตอบต่อ ท่านนี้คุณประนมสุขนะคะ เดี๋ยวกระเด้งไปก่อน แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะได้ทีมเห็นด้วยไว้ อันนี้แพทเห็นไหมคะ? อันนี้น่าจะถามแพทคุณประนมสุข ถามเรื่องของอาหารนะคะ ถามว่าเป็น ต้มมะระหมูสับยัดไส้นะคะ แล้วก็กระดูกหมู ต้มมะระหมูสับยัดไส้หรือกระดูกหมู ไม่ทานน้ำซุปนะคะ ค่าไตระดับ 2 นะคะ ค่าไตระดับ 3A ค่าไตระดับ 3B ทานได้ไหมครับ อย่างไร เพราะว่าชอบทาน บอกว่าให้หมอกรุณาตอบ หมอก็ให้แพทตอบให้ ค่ะ แพทจะชำนาญกว่าหมอนะคะ ทานได้เปล่าคะ ค่ะ แพท? เนี่ย ก็ ค่ะ จริง ๆ ค่ะ จริง ๆ คือจะตอบว่าทานไม่ได้ก็ไม่เชิง หรือจะตอบว่าทานได้แบบเต็มปากเลยก็แบบพูดยากเหมือนกันค่ะ คือต้มมะระยัดไส้
ในตัวของหมูสับหรือว่ากระดูกหมูเนี่ยสิ่งที่โอเคพูดถึงสิ่งที่เรากังวลในส่วนของคนไข้ไตก่อนแล้วกันนะคะคือกระดูกหมูเนี่ยสิ่งที่เราไม่อยากได้ในจากกระดูกหมูเนี่ยก็คือในตัวของยูริกนะคะจะมีผลกับยูริกเนื่องจากเป็นข้อหรือว่ากระดูกเนี่ยต่อให้ไม่ได้ซดน้ำซุปมากค่ะในตัวของแร่ธาตุพวกนี้มันก็จะละลายออกมาในน้ำถ้าซดเข้าไปถ้าท่านมีปัญหากับยูริกหรือว่าเกาต์อะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องกังวลสำหรับท่านแล้วก็ในส่วนของกระดูกหมูเองเนี่ยเราจะเห็นว่าเวลาเราต้มเนี่ยเนื้อมันจะนิ่มๆเนาะแล้วก็จะมีไขแบบลอยอยู่เยอะๆเลยอ่ะเพราะว่ากระดูกหมูเนี่ยเราจัดเป็นเนื้อสัตว์ที่ไขมันสูงมากนะคะเนื่องจากเขาจะมีไขมันเกาะอยู่เพียบเลยถ้ามีปัญหาในส่วนของคอเลสเตอรอลหรือว่าไขมันในเลือดสูงจริงๆก็ไม่เหมาะสมหรือจริงๆถ้าไม่มีปัญหาเลยเนื้อสัตว์ที่ไขมันสูงมากก็ทานให้น้อยหรือว่าไม่บ่อยก็น่าจะดีที่สุดนะคะแล้วในส่วนของมะระจริงๆถ้าเป็นมะระจีนลูกใหญ่ๆโพแทสเซียมไม่ได้จัดว่าสูงมากแต่ว่ากระบวนการทำมะระให้มันไม่ขมอะค่ะหลายคนเนี่ยก็จะเอาเกลือไปขัดตรงไส้ข้างในมะระแบบเกลือแบบดิบเกลือป่นๆเป็นเม็ดๆนะคะขัดแล้วก็แช่ไว้เพื่อให้เกลือแบบดูดความขมออกไปส่วนหนึ่งอันนี้ไม่รู้ว่าใช้หรือเปล่าถ้าใช้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่ต้องระวังเช่นกันอันนี้ในส่วนของที่ต้องระวังแล้วก็ถ้าถามว่าระยะ 2-3A ก็คือหลักการเหมือนกันเลยค่ะอันนี้คือสิ่งที่เรากังวลในส่วนของเมนูนี้เดี๋ยวถามต่อนะคะท่านนี้ค่ะไตระยะ 2นะคะ ผักคะน้าเม็กซิโกเหรอคะแพททานได้บ่อยๆไหมคะแล้วก็ ค่ะไม่ทานโปรตีนคือเล็กน้อย คะน้าเม็กซิโกเนี่ยคือมันจะเป็นแบบยอดเป็นต้นแบบสูงแล้วก็มีแบบยอดข้างบนนะคะสิ่งที่เรากังวลเนี่ย1คือโพแทสเซียมแล้ว2ก็คือยูริกเพราะว่าเราจะกินยอดมันเป็นแบบส่วนใหญ่เลยอะค่ะถ้าเกิดว่ามีปัญหาโพแทสเซียมกับยูริกอันนี้ก็อาจจะเลี่ยงให้ทานไม่บ่อยมากนักนะคะแต่ถ้าในส่วนของระยะ 2-3 โพแทสเซียมก็อาจจะไม่ใช่ปัญหาสักเท่าไหร่แต่ในส่วนของยูริกก็อาจจะต้องเป็นสิ่งที่ต้องกังวลได้เช่นกันไม่ทานโปรตีนเล็กน้อยอันนี้ไม่แน่ใจว่าหมายความว่ายังไงนะคะคือถ้าระยะ 2-3 หรือว่าต้นๆนี้คือยังจำเป็นต้องทานโปรตีนนะคะคือเราขาดโปรตีนไม่ได้คือต่อให้เป็นระยะ5เนี่ยเราก็ขาดโปรตีนไม่ได้เพียงแต่ว่าเราต้องทานในปริมาณที่เหมาะสมกับเราแล้วก็ในสภาวะของเราตอนนั้นๆค่ะคือทานน้อยมากไปก็ไม่ดีทานน้อยมากไปร่างกายขาดโปรตีนก็บวมก็อะไรกล้ามเนื้อก็หายต่างๆภูมิคุ้มกันก็ไม่ดีอะค่ะหรือว่าถ้าทานในปริมาณมากเกินไปจริงๆก็จะเกิดของเสียมากอย่างที่เราทราบกันแต่ไม่ทานเลยก็ไม่ได้เขายังมีประโยชน์อยู่โอเคท่านนี้นะคะท่านนี้มีคอมเมนต์ค่ะทำยากนะคะช้อนโต๊ะหน่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หมอเข้าใจในความเขาเรียกว่าจะต้องใช้ความพยายามนิดนึงในความเข้าใจแต่ว่าก็พยายามทำเนื้อหาให้เข้าใจง่ายสุดเท่าที่จะคิดได้นะคะแต่ว่าหมอยินดีในการที่จะรับฟังคอมเมนต์นะคะท่านใดแบบว่ามีข้อเสนอใดๆที่แบบว่าเอ๊ะทำแบบนี้สิการเข้าใจน่าจะง่ายกว่านะคะฝากแชร์ได้นะคะขอบคุณนะคะเดี๋ยว ค่ะคือบางที่เราพยายามใช้หน่วยครัวเรือนในการชั่งตวงอะค่ะเพราะว่าต่อให้ไปทานอาหารตามสั่งข้างนอกเราก็สามารถใช้ช้อนกะปริมาณได้แต่ถ้าบางคนต้องการปริมาณที่แบบเป๊ะๆจริงๆเนื้อสัตว์1ช้อนโต๊ะเนี่ยเท่ากับเนื้อสัตว์สุกประมาณ15 กรัมจ้ะก็ถ้ามีอยากได้แบบชั่งตวงในรูปแบบ จ้ะขออนุญาตไปคำถามต่อไปนะคะอันนี้ไม่ทันแล้วนะคะท่านนี้ผ่าตัดไปแล้วแต่ว่าน่าจะมีประโยชน์สำหรับบางท่านน่าจะอยากทราบนะคะถามว่าคุณหมอคะถ้าเติมน้ำเกลือจะทำให้ค่าไตลดไหมคะพรุ่งนี้จะผ่าตัดนิ่วในถุงน้ำดีนะคะลดไหมคะพี่นกเติมน้ำเกลือ ให้น้ำเกลือ คงไม่ลดหรอกค่ะค่าไตนะคะ เพราะว่าเติมน้ำเกลือสำหรับไตที่น้ำมันมีทั้งน้ำและเกลือค่ะคงไม่ได้ช่วยทำให้ค่าไตลด แล้วก็ถ้าเกิดว่าผ่าตัดเพราะว่ามีนิ่วในไตแล้วเป็นตัวอุดกั้นนะคะการผ่าตัดน่าจะเป็นการท
ที่ถูกต้องแล้ว เพราะว่าน่าจะทำให้ต้นเหตุมันหายไปค่าไตก็จะดีขึ้นเองค่ะ ค่ะ โอเค เดี๋ยวเคสต่อไปนะคะ ถามแพทย์นะคะ คุณบีนะคะ บอกว่าตรวจพบเนื้องอกที่ไตสองข้างนะคะ แล้วก็คุณหมอบอกว่าเนื้องอกเยอะนะคะ ไม่สามารถที่จะเลาะได้ต้องผ่าตัดออกหมดเลย แล้วก็ต้องฟอกเลือดเลยนะคะ ต้องใช้ชีวิตประจำเราต้องใช้ชีวิตประจำวันได้ไหมคะอ๋อเข้าใจน่าจะถามว่าจะใช้ชีวิตประจำวันอย่างไรนะคะแล้วก็ต้องทานอาหารแบบไหนนะคะคุณหมอจะนัดผ่าตัดเดือนหน้าก็อันนี้ขออนุญาตถามแพทย์ในมุมของอาหารแล้วกันนะคะว่าในผู้ป่วยฟอกเลือดไตค่ะจะมีข้อแนะนำยังไงที่ต่างจากผู้ป่วยไตเรื้อรังบ้างนะคะเพราะนี้เดี๋ยวเนื้องอกเอ่อเยอะมากนะคะแล้วก็คุณหมอแนะนำให้ผ่าหมดเลยแล้วต้องรับการฟอกเลือดด้วยค่ะค่ะ คือในผู้ป่วยที่ล้างไตหรือฟอกเลือดแล้วอาหารการกินเนี่ยแทบจะเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือเลยก็ว่าได้ค่ะ แต่ว่าข้อดีของการล้างไตแล้วก็ฟอกเลือดเนี่ยท่านจะสามารถกินอาหารได้เหมือนสบายใจมากขึ้น หลายๆอย่างก็จะทานได้สบายใจมากขึ้นนะคะ อย่างแรกที่จะเปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยก็คือปริมาณโปรตีน เนื่องจากไม่ว่าจะเป็นวิธีการฟอกไตแบบไหนทางช่องท้องหรือว่าทางเส้นเลือดอะไรก็ตามนะคะ ระหว่างที่มีการฟอกหรือว่าล้างไตเนี่ยสิ่งที่จะสูญเสียออกไปกับน้ำยาเนี่ยก็คือโปรตีนของที่เป็นของดีที่มันหลุดออกไปด้วย ฉะนั้นคนไข้ที่ล้างไตหรือฟอกเลือดจำเป็นจะต้องทานโปรตีนในปริมาณที่มากขึ้นกว่าคนปกตินะคะ อย่างคนปกติเราจะทานโปรตีนอยู่ที่ประมาณ 0.8 ถึง 1 แต่ว่าคนที่ล้างไตฟอกเลือดแล้วก็จะต้องถูกเบิ้ลออกมาอีกประมาณ 1.2 ถึง 1.5 เท่าของคนปกติอย่างเนี้ยค่ะอย่างไม่ว่าจะเป็นกรณีไหนก็ตามถ้าล้างไตฟอกเลือดแล้วจำเป็นจะต้องทานในส่วนของโปรตีนมากขึ้นแล้วโปรตีนเนี่ยคนไข้ส่วนใหญ่มักจะเข้าใจผิดคนไข้ไตเรามักจะเข้าใจว่ามีแค่ปลานึ่งหรือว่าไข่ขาวค่ะจริงๆไม่ใช่เนาะโปรตีนของคนที่ล้างไตฟอกเลือดแล้วเนี่ยเลือกได้หลากหลายมากๆหมูปลาไข่ไก่แม้แต่ในส่วนของเต้าหู้ที่เป็นเต้าหู้ที่ทำจากถั่วอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นกลุ่มของโปรตีนเหมือนกันสามารถเลือกสรรได้เลยค่ะโดยทั่วไปสูงประมาณ160อะค่ะเนื้อสัตว์ของคนที่ฟอกไตเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ5ช้อนถึง6ช้อนโต๊ะต่อ1มื้อเลยจะเห็นว่าแตกต่างกันมากๆในคนที่ระยะท้ายๆยังไม่ฟอกประมาณ2ช้อนโต๊ะต่อ1มื้ออย่างเงี้ยค่ะพอฟอกแล้วกลายเป็นว่าต้องกิน5-6ช้อนโต๊ะต่อ1มื้อค่อนข้างที่จะเปลี่ยนไปเยอะเช่นกันค่ะในส่วนของผักผลไม้หรืออื่นๆเนี่ยคืออันนี้เราต้องดูผลเลือดเป็นหลักว่าฟอกไปแล้วผลการฟอกเป็นยังไงผลเลือดแร่ธาตุหรืออะไรต่างๆเปลี่ยนแปลงไปยังไงยังคงต้องติดตามปรับเปลี่ยนอาหารการกินจากผลเลือดอยู่เหมือนกันแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปแน่ๆก็คือโปรตีนค่ะโอเคเอ่อท่านนี้นะคะแพทย์ เดี๋ยวหมอหาอันนี้ให้ก่อน อันนี้ให้แพทย์ตอบให้หน่อยค่ะ จริงๆของคุณเฮา3คนเนี่ยนะคะ หมอเคยทำวิดีโอไปแล้วนะคะ EP 265นะคะ ท่านไปดูได้ แต่ถ้าเกิดจะทราบเบื้องต้นเดี๋ยวหมอหาโพยแป๊บหนึ่ง 265นะคะ หมอทำไปแล้วอ่าเดี๋ยวคิดเลขไม่ไหวพอ หลายๆเคสสมองงงมึนอายุน้ำหนัก61นะคะ เป็นไต อันนี้ไม่ได้บอกเป็นระยะต้นหรือระยะท้ายเลยนะคะ หมอก็จะสมมุติว่าถ้าเกิดท่านน้ำหนัก60นะคะ ถ้าเป็นระยะต้นนะคะ GFR เกิน45นะคะ ก็ทานได้ประมาณ8ช้อนโต๊ะอะฮะโปรตีนนะคะ8ช้อนโต๊ะต่อวัน ถ้าเกิดเป็นระยะท้ายนะคะ GFR น้อยกว่า45นะคะ ก็ทานได้7ช้อนโต๊ะต่อวันนะคะอ่าน่าจะไม่ได้ฟอกเลือดแล้วกันหมอสมมุติถ้าเกิดฟอกเลือดนี่ทาน13เลยนะคะทานเยอะค่ะ ถ้าอยากดูรายละเอียดนี่ก็ เท่าไรนะ265นะคะ แล้วก็หมอจะขออาจจะจบ ไลฟ์นี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ตอนนี้หมอมีโครงการให้ความรู้ร่วมกับคุณหมอเฉพาะทางด้านต่างๆนะคะ บางวิดีโอก็จะเกี่ยวกับเรื่องไตนะคะ อย่างเช่นออกกำลังกายค่ะ กำลังคิดอยู่ว่าจะ
แนะนำท่าออกกำลังกาย วิธีการออกกำลังกายยังไงให้เหมาะสมกับผู้ป่วยไตนะคะกำลังดีไซน์ท่าทางอยู่นะคะว่าแบบไหนดีนะคะ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อแบบไหนจะเหมาะสมนะคะ แล้วก็จะค่อยๆทำวิดีโอมาเล่าให้ฟังนะคะ แล้วก็จะมีความรู้หลายๆด้านที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับผู้ป่วยไต แต่ก็ฟังได้ก็จะมีความรู้นะคะ ทั้งคุณหมอมะเร็งนะคะ เดี๋ยวจะมีความรู้เกี่ยวกับคุณหมอหัวใจ คุณหมอผิวหนังนะคะ คุณหมออะไรล่ะ ระบบทางเดินอาหาร คล้ายๆกับว่าหมอเดินไปเจอท่านไหนก็เชิญหมดเลยนะคะ เชิญกันเป็นแขกเยอะๆนะคะ ให้ความรู้กันค่ะ แล้วก็นะคะก็ไปเยี่ยมชมดูรายการได้นะคะ ก็อยู่ใน channel เดิมนะคะ หมอไตให้คำตอบเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าจะไปเชิญท่านอื่นมาร่วมรายการนะคะ ก็วันนี้จะขออนุญาตขอบคุณอาจารย์นกนะคะ ขอบคุณแพทนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่วันพุธแพทไลฟ์ไหมคะสะดวกไหมคะโอเค เดี๋ยวเจอแพทกับหมอนะคะ วันพุธนะ วัน คะ พุธ โอเค ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ พี่สวัสดี ส ค่ะ วัสดีค่ะ